ปี้และมิตรกับรายการจันไลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไลจันโลงครับเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับเด็กในบ้านดูมันดีครับที่หาคิวมาโหบอกเลยว่าช่วงนี้แน่นงานเขาหนักทำงานทุกวันแต่ยังเจียดเวลามาให้กับรายการจันไลจันโลงได้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนโทมัสครับสวัสดีครับ มาสักทีวู้มาแล้วเว้ยรอมานานมากอันนี้อยากมาทำพอดแคสต์มากเลยครับแล้วก็แบบดีใจมากๆที่งานพอดแคสต์ครั้งแรกของผมเนี่ยเป็นคุยกับพี่ป๊อปปี้ผมได้มีโอกาสคุยกับโทมัสบ่อยในเรื่อง Deep Talk นะแต่ถ้าออกรายการเนี่ยไม่เคยคุยออกเลยไม่เคยเปิดเผยให้ใครได้รู้เลยด้วยซ้ำไม่มีเลยดังนั้นวันนี้อยากจะบอกอะไรแฟนๆอยากจะคุยอะไรให้เขารู้จักเรามากขึ้นเต็มที่เลยได้เลยครับผมมาปูพื้นฐานนี่หน่อยดีกว่าโทมัสเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าหรือไทยแท้เลยบอกก่อนว่าผมมี2 สัญชาติผมถือพาสปอร์ตอยู่2ประเทศครับนั่นก็คือประเทศไทยและประเทศอเมริกาทำไมเราถึงมีพาสปอร์ตที่ประเทศอเมริกาได้เพราะว่าพ่อผมมีซิติเซนที่อเมริกาครับแต่ว่าพ่อผมเป็น ABC เป็น American Born Chinese ครับก็คือเป็นชาวจีนที่ไปเติบโตที่อเมริกาใช่ครับซึ่งโทมัสเกิดที่อเมริกาเหรอเกิดที่ไทยครับแล้วเคยได้ไปอยู่ที่อเมริกาไหมหมายถึงว่าไปใช้ชีวิตที่นั่นเคยครับตอนเด็กๆเลยครับผมช่วงแบบตอนปิดเทอมอะไรพวกนี้ครับก็จะไปแบบหาญาติฝั่งพ่อครับไปเล่นไปเที่ยวแล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็คือไปใช้ชีวิตที่นั่นเลยครับนี่แสดงว่าที่เราสำเนียงดีที่มาอยู่ไทยแล้วแบบเวลามีสื่อถามนู่นนั่นก็คือตอบภาษาอังกฤษได้ 100% ฟังรู้เรื่องหมดเลยใช่ครับพูดได้ฟังได้เขียนได้ครับซึ่งในช่วงแรกที่คุณกลับมาอยู่ไทยเหมือนมาทำงานมาเรียนเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเรื่องภาษาก็มีความสำคัญเพราะเราก็ยังมีผิดถูกอยู่บ้างใช่ครับแบบมีความสำคัญมากๆเลยในการสื่อสารผมรู้สึกว่าแบบก็ต้องแบบ improve หรือว่ายังไง improve แบบ improve ในเรื่องภาษาในการสื่อสารมากขึ้นแบบให้เขาเข้าใจเราถ้าอย่างนั้นเลยมาถามก่อนว่าในช่วงวัยเด็กของเราการเติบโตแล้วก็การดิ้นรนของชีวิตเราเป็นยังไงจริงๆแล้วผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยครับก็แบบตอนเด็กๆก็คือเรียนปิดเทอมก็แบบไปเที่ยวเล่นไปอยู่บ้านแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมากกว่าครับเพราะว่าพ่อแม่แบบไม่ค่อยว่างเท่าไหร่พ่อแม่ติดงานไปทำงานใช่ครับพยายามหาอะไรเล่นคนเดียวครับอย่างเช่นแบบเล่นสกูตเตอร์ที่หมู่บ้านอย่างเงี้ยครับที่อเมริกาหรือที่ไทยแล้วนะที่ไทยเราเป็นลูกคนเดียวไหมฮะเป็นลูกคนเดียวครับโอ้ลูกคนเดียวเลยใช่แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือทำงานที่ไทยเหมือนกันใช่ครับทำงานที่ไทยแสดงว่าเขาออกไปทำงานเวลาเราเล่นเราก็จะเล่นคนเดียวใช่ครับเล่นคนเดียวหรอมันเป็นตั้งแต่เกิดเราครับมันก็เลยแบบชินเรารู้สึกว่าเล่นคนเดียวมันก็มีอิสระแต่บางอย่างแบบสามารถทำอะไรก็ได้คนเดียวอย่างนี้เราก็รู้สึกว่า spend time ตอนที่อยู่คนเดียวมันแฮปปี้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรายังไงคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงผมปล่อยมากแบบไม่ฟิกเลยไม่ฟิกเลยให้อิสระกับลูกแบบแล้วก็ให้ลูกเรียนรู้เองผมก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีที่แบบผมได้รับอิสระมาแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบก็ได้เห็นความรักจากพ่อแม่มากๆไม่ว่าจะเป็นแบบตอนที่ผมแบบเจ็บป่วยอะไรพวกเนี้ยพ่อแม่ก็จะคอยมาดูแลมารักษาเราก็รู้สึกว่าแบบแบบได้รับความรักจากพ่อแม่แล้วก็ได้รับความอบอุ่นแต่คุณถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีแบบแผนในชีวิตเยอะมากคุณเป็นคนวางแผนตัวเองตลอดใช่ไหมมีโกตลอดว่าปีเนี้ยหรือ5 ปีเนี้ยเราจะต้องเดินทางไปแบบไหนจริงๆแล้วแบบมีวางแผนไว้แต่ว่าไม่ได้ฟิกมากขนาดนั้นครับรู้สึกว่าแบบการที่วางโกมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าระหว่างทางผมก็แบบอยากให้ enjoy ไปกับ journey ของนั้นคือในวัยเด็กเนี่ยตอนนั้นที่เราวางภาพตัวเองว่าโตขึ้นมาจะทำอะไรถ้าตอนแรกเลยถ้าไม่ได้อยู่ในวงการเลยตอนแรกอยากเป็นนักกีฬาตอนนั้นอยากเป็นนักกีฬาบาสมากอยากเล่นกีฬาบาสใช่ครับทั้งที่ฝีมือก็กลางๆก็ไม่ได้เก่งก็เฉยๆครับทรงๆใช่เราอยากเป็นกีฬาบาสเหรอใช่อยากเล่นกีฬาบาสมากคือตั้งแต่เด็กแล้วกีฬาบาสเป็นกีฬาแรกที่ผมจับเลยแล้วรู้สึกชอบกับมันมากไม่ว่าจะเป็นแบบการชูตการแข่งคนอื่นอย่างนี้มีจังหวะให้แบบให้บัฟกับคนอื่นแบบรู้สึกชนะอย่างนี้ก็รู้สึกชอบแล้วพอแบบมาถึงประถมผมก็เอาสกิลแบบเล่นวัดกับพ่อมาเล่นแข่งกับเพื่อนจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มันเวิร์กแล้วคือมีตอนหนึ่งที่แบบเป็นแข่งแบบกีฬาห้องครับแต่ตอนนั้นอยู่อัสสัมแล้วทีนี้แบบกำลังจะเข้าไปสู่เซมิไฟแนลมันกำลังแบบจะคัดตัวแล้วทีนี้สีผมแบบเข้าไปแล้วตอนนั้นเกมสูสีมากคืออีกฝั่งหนึ่งมีคนตัวสูง2 คน
เป็นฟีลแบบเซนเตอร์2 คนเขาเรียกว่าทวินทาวเวอร์ตัวรับใช่เป็นตัวแบบบล็อกเก่งการเก่งมากแล้วคือเกมบุกก็ดีแล้วตอนนั้นสกอร์0-0เพราะว่าไม่มีใครชูได้เลยแล้วทีนี้แบบมาถึงจบไอ้นี่ละจบแบบควอเตอร์4ควอเตอร์แล้วทีนี้แบบมันต้องมาโอเวอร์ไทม์ดูซิว่าแบบใครจะทำแต้มได้ก่อนชนะผมได้รับบอลมาแล้วแบบเป็นฟาสต์เบรกพอดีก็มีแบบทวินทาวเวอร์กันผมอยู่หน้าแป้นผมก็เลยเลี้ยงไปเงี้ยจะทำไงดีแบบจะหลบเขายังไงคิดไม่ออกผมก็เลยไดฟ์ไปฝั่งขวาตอนนั้นไม่รู้ว่านึกภาพอะไรแต่ว่าอยู่ดีกล้ามเนื้อมันไปเองก็เลยฮุกช็อตอย่างนี้ฟับข้าม2 คนแล้วเช็ดแป้นลงโหก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมท่านี้มันคุ้นๆผมก็กลับไปนึกก็รู้สึกว่าเป็นตอนที่ผมแข่งกับพ่อฟุกไหมเอาตรงๆฟุกไหมฟุก ฟุกครับฟุกแต่มันไม่ฟุกมันฝึกมานี่ครับมันฝึกคุณฝึกมามันทำให้คุณแบบย้อนไปว่าอ๋อตอนสมัยที่เราเล่นกับพ่อเราก็ใช้ท่านี้เป็นท่าไม้ตายเหมือนกันเวลาเจอคนที่ตัวสูงกว่าถูกไหมโดยเฉพาะพ่อผมอย่างนี้พ่อผมชอบแกล้งผมตลอดเลยอ๋อเหรอตอนเด็กใช่แบบตอนผมชูตอย่างเงี้ยพ่อผมตบบล็อกเพราะเขาก็ชอบแกล้งเราใช่ผมก็เลยแบบต้องแบบหาวิธีในการแบบทำแต้มอย่างอื่นบ้างทำให้เขาแบบอุ๊ยโลกทำให้ช็อกอย่างนี้อ๋อเป็นท่าในความทรงจำของเราใช่ครับแล้วก็คือเล่นแบบตรงนั้นเสร็จก็ไม่ค่อยได้แตะบาสเท่าไหร่ใช่แล้วพอแบบมาถึงตอนมัธยมอย่างนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบลองเล่นบาสดูดีกว่าก็เลยเป็นกีฬาที่เราชอบที่สุดใช่ครับแล้วก็อยากเป็นนักกีฬาบาสด้วยซ้ำใช่เป็นนักกีฬาแล้วอะไรทำให้เราต้องเดินทางออกมาจากนักกีฬาบาสล่ะไม่ได้ทำบาสต่อด้วยการที่ผมได้ไปเจอแบบโลกความเป็นจริงมาผมแบบไม่ได้สูงสู้เขาแบบไม่ได้เร็วเท่าเขาชูต3หรือว่าแบบเป็นอย่างอื่นที่ serve the role of the team ไม่ค่อยได้แสดงว่าเรายังไม่ได้มีจุดเด่นของการเล่นกีฬาบาสเราจะสูงก็สูงไม่สุดเวลาชูตก็ไม่ได้เป็นคนที่แม่นที่สุดเวลาวิ่งก็จะมีคนที่วิ่งเร็วกว่าเราใช่ครับถูกไหมแสดงว่ายังไม่ได้มีจุดที่แบบอ้าวถ้าจุดเก่งจุดแข็งของเราคือสิ่งนี้เรายังมองไม่เห็นตรงนั้นใช่ครับยังไม่มีแบบอะไรที่ specialize ในแบบด้านหนึ่งของผมชีวิตคุณชอบการแข่งขันไหมชอบครับจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบการแข่งขันมากๆตั้งแต่เด็กเลยเป็นคน competitive ชอบชนะทำไมความรู้สึกของการชนะมันรู้สึกยังไงเวลาเราแข่งขันด้วยความพยายามที่เราทำคือสำหรับผมการชนะมันเป็นยังไงดีมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ผมต้องทำให้ได้ถ้าเกิดว่าแพ้มันรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดามันไม่ใช่ตัวเราแล้วเราแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแพ้หรือว่าแบบมันไม่ยอมที่จะแพ้รู้สึกว่าการชนะมันคือสไตล์นัดของผมหลังจากจบม.6 ปุ๊บคุณก็ต้องเข้ามหาลัยแล้วคุณต้องไปรู้ตัวเองไปจับพัดจับผัวอะไรมาทำตัวมันดีได้เท้าความมาก่อนก็คือว่าตอนเด็กๆผมจะมีหนังสือหนึ่งที่แบบจะชอบพกแล้วก็ชอบอ่านอยู่ตลอดนั่นก็คือแบบไซค์101ครับไซค์101ใช่เป็นเกี่ยวกับจิตวิทยา psychology ซึ่งแบบผมก็อ่านตลอดว่าเฮ้ยแบบคอนเซปต์นี้มันน่าสนใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ของoperant หรือ classical conditioning ของ Pavlov ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบติดตามผมมากแล้วอยากที่จะ continue แล้วก็แบบเสริมสร้างไปต่อในงานอาชีพของผมคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าไงบ้างคอนเซปต์คือมีหลายคอนเซปต์เลยครับก็คือแบบพูดเรื่องเกี่ยวกับคอนเซปต์ของจิตวิทยาโดยรวมมีแบบมี conditioning มี priming มีพวกแบบ illusion อะไรพวกนี้ด้วยครับก็รู้สึกว่าแบบมันน่าสนใจมากๆเรารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในคอนเซปต์เรื่องนี้มากขึ้นเราก็น่าจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับพี่เชื่อป่ะว่าเด็กแบบ psychology อะไรพวกเนี้ยพูดกันหมดเลยแบบไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะพูดเล่นบอกว่าแบบแบบเรามาที่เนี่ยเพราะว่าจะมาเข้าใจตัวเองมากขึ้นแบบมารักษาตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมดเลยซึ่งความหมายที่น้องโทมัสบอกก็คือคนที่เรียนอยู่ในคณะจิตวิทยาหรือคนที่กำลังศึกษาด้านจิตวิทยาเนี่ยหลายคนที่บอกคือเขาเรียนเพื่อจะได้รู้ตัวเองก่อนที่จะรู้คนอื่นๆอยากรู้จักตัวเองให้มากขึ้นหรือสิ่งที่มันคาอยู่ในใจเรามันคือเรื่องอะไรแค่ออกแล้วพอมันดีขึ้นเรารู้มากขึ้นก็จะสามารถไปรักษาคนอื่นๆได้มากขึ้นถูกไหมครับเข้าใจคนอื่นมากขึ้นซึ่งมันก็เลยนำพาให้เรามาจริงจังเรียนเป็นวิชาหลักเลยใช่ครับก็เลยแบบเข้าคณะจิตวิทยาอินเตอร์จุฬาครับตอนนั้นซึ่งอย่างของโทมัสเนี้ยพอเราเข้าไปเรียนเรารู้ตัวเองมากขึ้นไหม
มีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับว่าทำไมแบบเรามาเป็นอย่างนี้ได้ทำไมเราแบบถึงทำตัวอย่างนี้ทำไมเราแบบเป็นคนที่เงียบๆไม่เคยพูดแล้วติดแอคล่ะติดแอคเหรอครับติดแอคนี่มันยังไงเนี่ยเขากำลังบอกอะไรเราถ้าสมมติเขาติดแอคอยู่แต่ว่าเขาติดแอคเหรอครับเขาก็อาจจะรู้สึกว่าสบายกับการติดแอคเพราะว่าติดแอคมาตั้งแต่เด็กแล้ว ติดแอคเลยจะใช้คำว่าถ้าคนอื่นได้ยินคำเนี้ยเขาจะโกรธนะเว้ยอุ้ยแต่จริงๆอ่ะจริงถ้าแบบไอคนนี้เหรอแม่งติดแอคว่ะนึกออกปะแต่สำหรับโทมัสมันใช้คำนี้ได้เลยนะเว้ยเป็นคำที่เราพูดคำเนี้ยเพราะว่าการแอคของเขามันหล่อจริงๆเว้ยอันนี้พูดและชมนะครับถ้าเวลาพวกพี่แซวโทมัสโอ้ยติดแอคมันเป็นคำชมนะเว้ยเพราะว่าตอนที่โทมัสแอคอยู่แม่งหล่อจริงขอบคุณครับอันนี้พูดเลยแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆคิดอย่างนี้เหมือนกันเวลาแซวแฟนๆจะรู้สึกว่าไม่ได้โกรธเพราะว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เหมือนเข้าใจว่ามันมีคนที่เก๊กหล่อแล้วรู้สึกไม่หล่อแต่คุณไม่เป็นคนที่เก๊กหล่อแล้วแม่งหล่อจริงๆครับดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถ้าคุณได้ยินอะไรแบบนี้นะคือคำชมขอบคุณครับจริงมีคำไหนไหมที่เวลาเราไปเจอแฟนคลับแล้วเขามักจะพูดกับเราหรือคุณรู้ตัวไหมว่าคุณหล่อตอนไหนน่าจะเป็นครั้งแรกเลยละกันก็คือตอนมัธยมครับตอนนั้นกำลังจะขึ้นมาตอนนั้นกำลังจะขึ้นม.1 ก็รู้สึกว่าแบบเราตัดทรงผมอะไรดีแล้วผมก็เลยไป back to basic เลยเป็นรองทรงสูงแล้วรู้สึกตัดรองทรงสูงมาแล้วเราไปดูหน้ากระจกมาแบบไปดูซ้ายดูขวาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทรงผมนี้มันก็ดีกับเรานะเนี่ยก็รู้สึกแบบเราก็มีแบบก็มีดีแล้ววะก็มีนิดนึงก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะพอคุยมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อยากถามว่าและอะไรทำให้คุณเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิงได้ก็คือตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมฮะแล้วแพนเดมิกมันมาโควิด-19 มันเข้ามาครับแบบโรงเรียนมหาลัยก็คือปิดหมดเลยเราก็ต้องเรียนออนไลน์ซึ่งตอนนั้นมันคือช่วงที่ผมต้องไปเรียนต่างประเทศที่ควีนส์แลนด์แต่ว่าดันไปเรียนออนไลน์แทนผมก็รู้สึกว่าแบบแล้วเมื่อไหร่โควิดจะจบเมื่อไหร่จะได้บินไปเรียนที่นู่นสักทีเมื่อไหร่เราจะได้บินแล้วเราต้องเรียนแบบออนไลน์อย่างนี้แบบทั้งเซมิสเตอร์เลยเหรอซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็แอบไม่คุ้มแล้วคือค่าเทอมควีนส์แลนด์ก็แพงด้วยจ่ายเท่าเดิมแต่แค่เราไม่ได้ไปที่นู่นใช่ครับแล้วแบบคือพ่อแม่แบบธุรกิจก็เริ่มจะแบบไม่ดีแล้วเพราะมันโดนหมดมันฟอสหมดตอนนั้นมันโดนฟอสหมดเลยแล้วแบบเงินที่เหลือของครอบครัวพ่อครอบครัวแม่อย่างเงี้ยก็แบบคือแม่ก็ต้องมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงอยู่แล้วพ่อก็แบบทำธุรกิจแบบขายจิวเวลรี่ขายเจมส์แล้วคือโควิดมาก็ไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปหาหินแบบมาซื้อแล้วก็แบบมาทำธุรกิจเลยครับก็คือมีคำหนึ่งที่แบบยังติดใจแบบมันยังสะเทือนอยู่เลยก็คือบอกว่าแบบมันเข้าเนื้อแล้วนะลูกผมก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นการเรียนที่แบบมันก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเพราะว่ากว่าจะไปตรงนั้นมันก็คือเรียนเทอมสุดท้ายแล้วมันเหมือนเป็นการเรียนที่รู้ว่าคนนึงกำลังลำบากที่จะให้เราเรียนตรงเนี้ยครับแต่ว่าเข้าใจได้นะคุณพ่อเขาก็ยอมแหละยินยอมจ่ายได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกแต่คือเราก็รู้สึกเกรงใจใช่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเราก้าวเข้าสู่วงการคือเริ่มทำงานใช่ครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมลาออกจากมหาลัยแล้วคือตอนแรกผมจะไปเรียนต่างประเทศที่อเมริกาครับแต่ว่าเห็นแล้วแบบพ่อไม่แบบหาเงินไม่ได้เลยผมก็เลยแบบต้อง step up แบบอยากที่จะ step up มาดูแลพ่อแม่แทนหรือว่าดูแลตัวเองทำให้แบบตัวเองทำให้พ่อแม่ไม่ลำบากอย่างน้อยไม่เป็นภาระเขาใช่ครับก็เลยแบบเข้ามาในสายโมเดลลิ่งก่อนก็คือเป็นอะไรที่แบบผมไม่รู้เลยแบบเป็นอะไรใหม่ๆมากเราไม่เคยเข้าวงการนี้เลยหรือแม้กระทั่งแบบถ่ายทำอะไรไม่เคยเลยครับแบบถ่ายทำก็เคยนิดนึงบ้างแบบตอนนี้แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือยังเบากว่าตอนนี้เยอะก็คือ 0% ไปได้เลยใช่ครับตีว่าใหม่มากอย่างนี้ดีกว่าใช่แล้วคือตอนนั้นแบบใน Facebook อย่างเงี้ยเขาจะมีแบบกลุ่มแบบให้ส่งคอมการ์ดส่งโปรไฟล์ใช่ส่งโปรไฟล์คอมการ์ดพร้อมราคาใช่แบบลูกค้าอยากได้เท่าไหร่อย่างนี้แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่รู้แบบเฮ้ยคอมการ์ดคืออะไรผมก็เลยทักรุ่นน้องบอกว่าน้องสมมติน้องเอสมมติน้องเอแบบพี่อยากมาเข้าสายโมเดลลิ่งมากแบบมาแบบ
ช่วยพี่หน่อยได้ไหมน้องเขาบอกว่าเอ้ยได้งั้นเดี๋ยวพี่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้น้องเพราะน้องคนนั้นอะก็ struggle เหมือนกันแล้วแบบก็ต้องการที่จะหาเงินน้องเขาแบบทำงานหนักมากแล้วผมก็อยากจะช่วยน้องก็เลยแบบมาโคกันเรื่องนี้ว่าแบบโอเคเดี๋ยวพี่เอาเปอร์เซ็นต์นี้แล้วน้องเอาเปอร์เซ็นต์นี้นะจะได้แบบเท่าๆกันน้องจะได้แบบมีอะไรได้ด้วยแล้วมีอยู่วันหนึ่งน้องบอกว่าพี่งานมันเข้าแล้วอันนึงคอนเฟิร์มผมแบบ yes ดีใจจำได้ไหมว่าครั้งแรกบัดเจ็ตเท่าไหร่ตอนนั้นครั้งแรกอะเป็นถ่ายแบบถ่ายเล่นๆถ่ายแบบไม่ซีเรียสด้วยใช่ถ่ายไม่ซีเรียสมันคือถ่ายคอมการ์ดเป็นหลักพันไม่มีบัตรเจ็ตงานฟรีเลยใช่งานฟรีเลยครับแบบถ่ายคอมการ์ดถ่ายเล่นๆเลยผมเอาไปกับน้องเขาแล้วก็แบบไปถ่ายรูปถ่ายเสร็จก็รูปออกมาก็คือแบบเป็นรูปเซตสีน้ำตาลนี่แหละครับที่ไปถ่ายที่สะพานงานแรกรูปแรกงานแรกของผมเลยเป็นแบบการถ่ายรูปเล่นกับพี่ช่างภาพคนหนึ่งและทีเนี้ยงานจริงๆอันต่อไปอ่ะคืองานถ่ายแบบเสื้อผ้าของแบรนด์หนึ่งครับก็เป็นฟิลแฟชั่นใช่เป็นฟิลแฟชั่นนั่งรถตู้ไปต่างจังหวัดเลยแล้วก็ไปถ่ายตอนนั้นแบบคือถ่าย20 ชุดโอ้โหเราบัดเจ็ตให้คือ 3,000 บาท 3,000 ถ่ายต่างจังหวัด20 ชุดใช่ครับตอนนั้นผมก็ไม่รู้ผมก็รู้สึกว่าได้เงินก็ดีแต่ว่าพอกลับไปคิดแล้วผมก็รู้สึกว่า3,000 บาทมันน้อยไปหรือเปล่าเหมือนกับว่าเราโดนโกงเลยนี่มันตกชุดประมาณ150เองนะแล้วคือกลับไปคิดดูแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกับว่าผมโดน take advantage ยังไงก็ไม่รู้กับแบบตัวลูกค้าช่างภาพด้วยเพราะช่างภาพเป็นคนดีลงานก็เอาจริงแบบเป็นครั้งแรกเลยที่โดนโกงแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่โดน SH ชื่ออะไรฮะsexual harassment ครับในการทำงานยังไงตอนที่ผมเปลี่ยนชุดอย่างนี้ใช่ไหมครับแบบก็ถอดอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีคนนึงแบบคอยช่วยถอดเสื้อให้ผมแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าไม่รู้เหมือนกันเขาตั้งใจหรือเปล่าเขาจับเสื้อใช่ไหมแล้วก็ถกขึ้นแต่ว่าทีเนี้ยมันแบบมันโดนตรงนี้ของผมแบบมันโดนนมของผมแบบมันตั้งใจแล้วคือเปลี่ยนทุกๆ20 ครั้งอย่างเงี้ยก็คือโดนหมดเลยโดนทุกครั้งเลยใช่ผมก็รู้สึกว่าอันนี้ผมว่าอันนี้น่าตั้งใจแล้วชุดแนบเนื้อไหมอันนี้ผมถามก่อนไม่รู้นะไม่แน่ครับไม่ค่อยแน่เพราะในธรรมชาติของคนเวลาถอดเสื้อมันไม่โดนได้อยู่แล้วเพราะเขาต้องเซฟหน้าเซฟผมใช่ครับเขาต้องดึงให้ห่างตัวอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ทุกครั้งที่ขึ้นมาพยายามแบบมันโดนตลอดใช้ปลายมือแตะทุกทีผมพูดได้เลยนะว่ามีทุกที่นะครับเหตุการณ์อะไรแบบนี้มีทุกที่และยิ่งเป็นเด็กใหม่หรือเป็นคนใหม่ๆที่มาเจอประสบการณ์การทำงานแรกๆมักจะเจออะไรแบบนี้จริงๆเนาะอันนี้แชร์ในมุมที่หลายๆคนแบบอาจจะยังไม่รู้เนาะผมผ่านมาเยอะเหมือนกันดังนั้นการที่น้องๆคนไหนที่กำลังจะเข้าวงการหรือเจอการเอาเปรียบแบบนี้หรือหรือโดนโซเชียลอะไรนะ sexual harassment แบบนี้นะครับบอกคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือเป็นไปได้พยายามสกรีนงานให้ดีที่สุดเนาะหลังจากนั้นมาก็มีงานที่2แต่งานที่2มีพี่เบียมไปด้วยซึ่งนี่คือบุคคลสำคัญของเราละใช่ครับก็คือนะตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักพี่บีเอ็มไปเจอเขาได้ไงเนี่ยคนนี้คือพี่บีเอ็มเป็นสไตลิสต์ให้งานแบบถ่ายเสื้อผ้าหนึ่งไม่ใช่คนที่มาถอดเสื้อเราแล้วมาปาดไม่ใช่นะคนละคนนะไม่ใช่แก้ข่าวกันนะไม่ใช่นะคนละคนโอเคก็แบบไปเจอพี่เขาแล้วพี่เขาถามว่าแบบงานก่อนได้เท่าไหร่ผมบอกว่า3,000พี่บีเอ็มน่าจะปากค้างพี่บีเอ็มก็แบบก็อึ้งอยู่โมโหแทนนันทุท่าแล้วพี่เขาบอกว่าน้องจริงๆแล้วแบบ20 ชุด 3,000 มันถูกไปนะมันเกินไปผมก็เลยrealize แล้วว่า20 ชุด 3,000 มันไม่ใช่เรทแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่เรทธรรมดาพี่เขาบอกว่าเรทธรรมดามันอยู่ที่20 ชุด 7,000 บาท2 เท่าเลยใช่ครับเกิน2 เท่าด้วย2 เท่าแบบครึ่งเลยใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบพี่เขาจริงใจแล้วก็แบบ honest กับผมมากๆแบบไม่กักความรู้ไม่กักอะไรเลยผมก็รู้สึกว่าแบบเชื่อใจพี่เขามากขึ้นแล้วพี่เขาก็ชวนผมไปงานที่แบบถ่าย20 ชุดนี่แหละแล้วก็เรท 7,000 ก็ไปถ่ายมาผมก็รู้สึกว่าแบบก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีพี่เบียร์มันก็เป็นคนหนึ่งที่แบบพาผมเข้าดูมันดีด้วยก็คือหลังจากทำโมเดลลิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมก็คือจะมีซีรีส์หนึ่งที่ชื่อว่าพี่เจียดคนกลางกับเล่นกับอานนท์ตอนนั้นก็คือแบบแคสติ้งหาคนที่ชื่อว่ากันแล้วทีเนี้ยพี่เบียร์ก็เลยเสนอชื่อผมไปเขาบอก
น้องคนนี้เหมือนกันมากแล้วก็แบบไปดูตัวในบ้านพี่ออฟเลยพี่ออฟเป็นไงจังหวะแรกที่เขาเห็นเราพี่ออฟเงียบๆพี่ชีวินก็ถามหน่อยผมก็ลกๆหน่อยว่าแบบจะได้หรือเปล่านี่แล้วพอแบบไปคุยเสร็จอย่างเงี้ยก็ได้รับบทเป็นน้องกันครับแสดงว่านั่นคือซีรีส์เรื่องแรกของผมเลยโดยที่ไม่ต้องแสดงให้ดูด้วยนะแค่เป็นนั่งสัมภาษณ์ใช่ครับแล้วได้เลยเคยมีไปแคสซีรีส์มาก่อนอันนี้ไหมมีครับมีแล้วได้หรือหลุดส่วนใหญ่หลุดหมดเลยครับแสดงว่าอันนี้ไม่โป๊ะเช๊ะเลยใช่โป๊ะเช๊ะเลยก็โชคดีแบบรู้สึกโชคดีมากๆเลยครับแล้วมีความคิดยังไงกับการที่จะต้องเล่นซีรีส์เรื่องแรกก็กดดันมากๆเลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมตอนนั้นพูดไม่เก่งด้วยภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนที่จำไม่เก่งเลยจำบทไม่เก่งตอนสอนภาษาไทยตอนอยู่มัธยมอย่างเงี้ยก็จำไม่ได้แบบท่องกลอนไม่ได้ก็เลยแบบขอครูบอกว่าครูครับแบบผมจำได้แค่นี้จริงๆเท่านี้ก็ไม่ได้เท่านี้ครูว่าโอเคได้แล้วตอนมาเจอจำบทล่ะตอนมาจำบทนี้ตายขอวิชีวิตไหมผมจำเท่านี้ผมขอแค่นี้ได้ไหมตายผมขอพูดแค่นี้ไม่มีครับไม่มีนะเราไม่งอแงนะอันนี้เราลุยเลยอันนี้ผมพยายามที่จะฝืนธรรมชาติตัวเองมากๆซึ่งแบบมันก็ทำได้ถ้าเกิดว่าแบบมันมียังไงมันมีครูสอนแบบสอนให้จำสอนให้เข้าใจบทมากขึ้นอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ก็เหมือนฝึกซ้อมให้มากขึ้นใช่ครับใช้เวลาในการให้เวลาการจำบทจริงๆมากขึ้นรวมถึงมีครูคอยสอนด้วยใช่แล้วตอนที่เราต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ตอนที่เจอกับทุกๆคนมีใครตรงนั้นมีโหเยอะเลยปรับตัวเข้ากับพวกเขายังไงเพราะพวกเขาอะอยู่กันมาเป็นคอมมูนิตี้แล้วเป็นครอบครัวแล้วแต่เราแม่งใหม่เข้ามาเลยใช่ผมรู้สึกว่าแบบผมเข้ามาตอนแรกที่รู้สึกเลยคือทุกคนน่ากลัวจังเจอแบบพี่ตอนนั้นอะเจอพี่ทอมมี่พี่เนทจิมมี่เจมพี่เจมปาร์คใช่ไหมพี่มาร์คด้วยไอ้มาร์คด้วยแต่ละคนคือก็แบบกล้านวิชาอยู่เหมือนกันใช่คือแบบผมมองไปแล้วน่ากลัว น่ากลัวจังแต่ว่าด้วยความที่แบบผมไม่รู้อะไรมั้งผมก็แบบเป็นตัวของตัวเองตอนนั้นก็คือแบบหยาบๆไปเลยเหรอแบบเรียกพี่ทอมมี่ก็ไม่ได้เรียกพี่เรียกทอมมี่แบบด้วยความที่ผมไม่รู้ว่าแบบแบบมันต้องเรียกพี่เหรอเพราะว่าตอนมัธยมอย่างเงี้ยแบบรุ่นน้องผมก็ไม่เรียกพี่เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะตัวผมด้วยที่ผมทำตัวไม่น่าเคารพเราก็ไม่รู้ใช่ครับเราก็ใหม่ตอนนั้นก็เลยแบบแล้วพอแบบได้ไปทำความรู้จักพี่เขาอย่างนี้แบบเขาก็แบบสอนอะไรหลายๆอย่างพอแบบได้คุยอะไรพวกนี้แล้วก็แบบได้ซึมซับอะไรหลายๆอย่างจากพี่เขามาก็มาปรับเองใช่ซึ่งพอหลังจากซึมซับมาแล้วรู้สึกว่าไงไม่น่าเอามาเลย ดีขึ้นครับแบบอยู่เป็นขึ้นอยู่เป็นขึ้นเพราะว่าจริงๆจากที่ผมเอาอย่างเงี้ยผมเคยฟังฟีดแบ็กมาจากทุกๆคนที่เวิร์กช็อปกับโทมัสในช่วงแรกที่โทมัสเข้ามานะทุกคนจะบอกเลยว่าคงเป็นฟิลของเด็กอินเตอร์แล้วมั้งทุกคนจะพยายามทำความเข้าใจว่าเด็กอินเตอร์จะมีความแบบเรียกก็ไม่เรียกพี่หรือการยกมือไหว้จะเป็นเรื่องที่แบบอ้าวสวัสดีครับอย่างนี้ก็จะเป็นฟิลแบบว่าอ๋อเด็กอินเตอร์เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันเนี้ยพี่ก็ไม่ได้อยู่ในวงการอินเตอร์ก็เลยไม่รู้เหมือนกันแต่ทุกคนพยายามทำความเข้าใจกับโทมัสในตอนนั้นนะครับของผมคือรู้สึกว่าการไหว้ก็เป็นสิ่งสำคัญผมอาจจะไหว้แบบผู้ใหญ่แบบที่แบบโตๆเลยที่แบบอาวุโสไปเลยใช่แต่ว่าแบบผมพออยู่ในเวิร์กช็อปผมรู้สึกว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันเป็นรุ่นเดียวกันใช่ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าเขาแบบเป็นพี่แบบขนาดนั้นแบบก็เป็นพี่ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบไม่ไหวแต่กลายเป็นว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เรื่องพวกนี้คุณเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับตอนนี้กลายเป็นคุณเหมือนถูกขัดเกลามาในความพอดีความมีมารยาทเขาเรียกว่ามีมารยาทมีความเคารพในรุ่นพี่หรือใครก็ตามคือโทมัสเป็นหนึ่งในน้องที่ใช้คำว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเติบโตขึ้นเยอะมากเรียกว่าอยู่เป็นมากขึ้นเยอะเลยซึ่งอันเนี้ยคือจากตอนที่เวิร์กช็อปเล่นเรื่องแรกเรื่องนั้นจนวันที่คุณต้องมารับบทเป็นพระเอกใช้คำนี้เต็มปากเลยรู้สึกยังไงกดดันมากเพราะคุณต้องแบกทั้งเรื่องแล้วนะใช่ครับกดดันมากแต่ว่าก็คือสิ่งหนึ่งที่แบบผมเข้าวงการมาเขาสอนมันคือการที่ทำงานแล้วมันต้องเห็นผลลัพธ์มันต้อง success ถ้ามันไม่มีคำว่า fail ในวงการเลยเพราะว่ามันทำอีกเทคนึงก็ได้ทำอีกคันนึงก็ได้มันสามารถมีโอกาสที่จะ retry ก็คือยังไงก็ได้เราต้องทำให้มัน success ผมก็เลยก็ต้องทำให้ได้แหละวะ
ก็แบบไปทำกันบ้านไปอ่านบทมาไปแบบวิเคราะห์ตัวละครอะไรพวกนี้ครับแบบก็เวิร์กช็อปเยอะอยู่ช่วงนั้นซึ่งจริงๆที่แอบทราบมาว่าเรามีการวางโกไว้ด้วยตั้งแต่แรกว่าถ้ากูอยู่ในเนี้ยวงการเนี้ยแล้วไม่ดังกูไม่ทำต่อแล้วใช่ถ้าว่าอยู่ในวงการนี้แล้วผมไม่ดังผมจะไปเรียนต่อยังไงเล่าให้ฟังดิตอนแรกคุณวางไว้กี่ปีหรือยังไงบ้างคือจริงๆแล้ววางไว้น่าจะเป็นสักหลังเล่นพี่เจตจบครับเรื่องแรกใช่แต่พอมีแบบโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเราจะเข้าไปในแบบถ้าเราจะเข้าไปในวงการจริงๆอ่ะเราต้องทุ่มเทให้มัน100%แล้วถ้าเกิดว่าแบบเราควบไปกับการเรียนด้วยอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เวิร์กเพราะส่วนตัวผมไม่ใช่แบบไงคนหัวไวหรือคนเก่งไม่สามารถโฟกัสแม่ง2-3 อย่างได้ใช่เอาเรื่องเดียวให้มันดีไปเลยใช่ครับก็เลยแบบโฟกัสเรื่องงานไปเลยพอจบจากพี่เจตปุ๊บก็มาต่อเรื่องกี่หมื่นฟ้าเลยถูกไหมจบจากพี่เจตหรือมีอื่นมาก่อนด้วยมาเป็นอย่าเล่นการนนท์ก่อนมันต่อกันใช่ถูกไหมแต่ที่คุณมาเปรี้ยงแล้วก็มีคนรู้จักแบบเรียกได้ว่าแฟนๆรู้จักโทมัสเยอะขึ้นเพราะรายการ DMD Friendship ครับมันค่อนข้างจะพลิกบทบาทเราเยอะเลยเพราะเดิมทีเราเล่นแบบไม่ได้มีคู่นะใช้คำนี้ดีกว่าจนวันหนึ่งเรามาเจอพาร์ทเนอร์ที่ดีอะไรทำให้เรารู้สึกว่าแม่งมีคนในรายการตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเป็นน้องกล้องรู้สึกว่าอยู่กับน้องกล้องแล้วมันสบายใจครับอยู่กับคนอื่นก็สบายใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นฟีลแบบก็เพื่อนๆโกโก้อย่างนี้แต่รู้สึกว่าพออยู่กับน้องกล้องแล้วมันมีอะไรแบบมากกว่านั้นรู้สึกว่ามันมี potential ที่เราสามารถทำงานด้วยกันได้มันแบบมีความสบายใจสำหรับทั้งสองคนแล้วผมกับตัวน้องกล้องก็เคารพซึ่งกันและกันก็เลยรู้สึกว่าแบบน้องกล้องมี potential ที่จะเป็นแบบคนคนหนึ่งในพาร์ททำงานของผมที่แบบสำคัญมากๆต้องบอกว่าคุณเรียนรู้กันและกันเยอะมากเพราะว่าจากวันที่เป็น DMD Reality มันเป็นอะไรที่เจอกันแบบเพลินๆเนาะได้มาอยู่ด้วยกันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่วันหนึ่งที่ต้องเล่นซีรีส์ผ่านมาแล้วปุ๊บจนวันนึงที่คุณต้องไปแฟนมิตต่างประเทศคือใช้คำว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะฟูลที่สุดสำหรับการที่คุณได้รู้จักในเชิงลึกกันมากขึ้นเพราะต้องไปเดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากอยู่ด้วยกันแทบจะทุกเวลาชอบอะไรในความเป็นน้องกล้องชอบอะไรในความเป็นน้องกล้องรู้สึกว่าน้องกล้องเป็นคนที่แชร์หรือให้หลายๆอย่างให้กับคนอื่นตลอดไม่ว่าใครก็ตามแบบก็จะแชร์เรื่องเล่าบ้างน้องเขาก็มาแบบมาเล่าเรื่องให้ผมฟังหรือว่าคนอื่นฟังอย่างนี้แล้วก็แชร์แบบอาจจะซื้อของมาฝากแล้วก็แบบหรือว่าแค่เซตติ้งธรรมดาอะไรเงี้ยแบบน้องกล้องเจออะไรตลกๆแบบชวนพี่ๆมาแบบมาดูตลกๆหน่อยเป็นคนแชร์ใช่ครับเป็นคนที่แบบให้ตลอดเลยมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของน้องเขาด้วยเนาะใช่เพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมพยายามที่จะเป็นคนให้แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ชินอยู่ดีไม่ใช่คาแรคเตอร์หลักเราใช่ไม่ใช่คาแรคเตอร์หลักเราเพราะเราเป็นคนขี้แกล้งไม่ได้แกล้งเห็นเรานี่แกล้งน้องกล้องบ่อยมากน้องกล้องแกล้งบ่อยกว่าผมจริงเหรอแกล้งผมบ่อยกว่าจริงน้องกล้องเริ่มก่อนตลอดเลยเหรอถ้าเกิดไม่เชื่อนะครับดูเทปต่อไปได้รอดูเทปต่อเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นมาสัมภาษณ์ต่อเหมือนกันแต่เราก็มักจะมีมุกจีบน้องกล้องอยู่ตลอดเวลาใช่เอาไว้แย่เขารู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ทำให้น้องกล้องเลิกรักแล้วมันดูตลกดีอยากเห็นแบบรีแอคชั่นน้องเวลาทำอะไรแปลกมันน่ารักดีนะเพราะว่าเราคงอยากเห็นการเติบโตของทั้งคู่อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาติดตามโทมัสดูแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับโทมัสมาโดยตลอดครับก็อยากจะบอกแฟนๆว่าขอบคุณมากนะครับที่คอยแบบซัพพอร์ตผมอยู่ตลอดไม่ว่าแบบพี่ๆจะมาในช่วงไหนผม appreciate พี่ๆทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่เป็น inner fans อะไรพวกนี้ก็ I want to say that thank you for all your constant support and also your cute edits on Thomas Gong on like TikToks, X, and many other social medias. I think watching your edits and also your comments really fills me with a lot of joy. So this is just the beginning of our journey. I want you guys to keep an eye out for us
and also please keep supporting us thank you very much stay tuned นั่นเอง ครับผม นะแล้วอยากจะบอกอะไรน้องกล้องครับ น้องกล้องเหรอครับน้องกล้องบอกว่าสู้ๆนะน้องกล้องเก่งอยู่แล้วเพราะว่าน้องกล้องต้องแบบต้องเรียนต้องทำงานต้องแบบทำหลายๆอย่างด้วยก็น้องกล้องเก่งมากแล้วมีคนหลายๆคนที่รักน้องกล้องเยอะมากๆเลยรักน้องกล้องในที่น้องกล้องอ่ะเป็นตัวน้องกล้องอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากเลยฝากบทเรียนชีวิตของตัวเองให้กับแฟนๆหน่อย live your life to the fullest ครับทำให้ตัวเองแฮปปี้มากที่สุดแค่นี้ก็พอแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับขอให้ใช้ความสุขนำคุณจะได้ทำกับมันนานๆอยู่กับสิ่งนี้นานๆได้ขอบคุณมากครับโทมัสขอบคุณครับสุดยอดขอบคุณครับ